งั้นเรามาดูกันว่าตัวไหนจะได้เป็นตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3แล้วก็แค่อ่านคอมเมนต์ทั้งหมดตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวไหนจะเป็นตัวแรกตัว2ตัว3ตัวไหนนำก็ตัวนั้นแหละโอเคมา4 2มาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนผลอยู่ในมือแล้วตัวที่1นั่นก็คือเอาแล้วนะครับทุกท่านตอนนี้ผลอยู่ในมือพี่หลงแล้วคนที่ได้มาเป็นตัวที่1ในเดรกของพี่หงตามผลโหวตที่เยอะที่สุดนั่นก็คือตัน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 เพกาซัสบาร์แจ็กกี้360คุณคือตัวที่1ต่อไปตัวที่2ลำดับโหวตที่ได้ทะลุทะลวงมากที่สุดนั่นก็คือ